เครื่องบินขับไล่ซู 57 รัสเซียส่งมอบให้ทวีปแอฟริกา สื่อต่างประเทศรายงานว่า บริษัท United Aircraft Corporation ของรัสเซียส่งมอบเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงเจเนเรชัน 5 รุ่นซู 57 และซู 35S ชุดใหม่ให้กับกองทัพอากาศกระทรวงกลาโหม ในจำนวนนี้แยกเป็นเฉพาะรุ่นซู 57 จำนวน 76 ลำ ส่งมอบแล้ว 32 ลำ พร้อมกันนี้ได้ส่งมอบเครื่องบินรบซู 57E ซึ่งเป็นรุ่นส่งออกชุดแรกให้กับอัลจีเรียลูกค้าระหว่างประเทศรายแรกเรียบร้อยแล้วย้อนไปเมื่อปี 2562 อัลจีเรียได้ลงนามสั่งซื้อเครื่องบินรบ 14 ลำคือรุ่นซู 34 ซู 35 และซู 57 มีประเทศที่อยู่ในคิวลงนามและส่งมอบคือเกาหลีเหนืออิหร่านอัลจีเรียและเวียดนามที่จะทดแทนเครื่องบินรบรุ่นเดิมอัลจีเรียพี่ใหญ่สุดทวีปแอฟริกาเหนือใช้อาวุธส่วนใหญ่ของรัสเซียเช่นเครื่องบินขับไล่รุ่นซู 30 และมิก 29 ขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นอิสคันเดอร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 และรถถังส่วนเกาหลีเหนือใช้เครื่องบินขับไล่มิก 21 มิก 23 และมิก 29 รวมทั้งเครื่องบินรบ F-5 F-6 และ F-7 ของจีนจากข้อมูลซูคอยซู 57 เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหน 2 เครื่องยนต์ความเร็ว 2 มัคพิสัยการบินเหนือเสียงมากกว่า 1,500 กิโลเมตรราคาถูกกว่าชาติตะวันตกมากลำละราว 1,840 ล้านบาทใช้สารเคลือบวัสดุ RAM ดูดซับการปล่อยเรดาร์และลดการสะท้อนกลับไปยังแหล่งกำเนิดจึงมีคุณสมบัติด้านการพรางตัวความคล่องตัวสูงการบินเร็วระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินขั้นสูงอาวุธต่างๆถูกบรรจุไว้ภายในช่องอาวุธภายในโครงเครื่องบินเพื่อรักษารูปร่างเครื่องบินให้ล่องหนช่องเก็บอาวุธขนาดใหญ่2ช่องใต้ท้องเครื่องช่วยลดแรงต้านจากภายนอกและทำให้มีประสิทธิภาพสูงบรรจุขีปนาวุธพิสัยกลางหลักคือ K-77M น้ำหนักลูกละ 300-700 กิโลกรัมจำนวน 4 ลูกนำวิถีด้วยเรดาร์และขีปนาวุธพิสัยใกล้อีก 2 ลูกในช่องด้านข้างมีปืนกลหนักอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมกระสุน 150 นัดใช้ต่อสู้ทางอากาศโจมตีทางพื้นดินและทางทะเลรุ่นนี้ประสิทธิภาพพอๆกับรุ่นซู 35S ประวัติการรบเคยใช้เป็นบางครั้งในการปล่อยขีปนาวุธร่อน KH-69 รุ่นล่าสุดทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศชาติตะวันตกในยูเครนจนบัดนี้พังหมดแทบไม่เหลือสักรุ่นเดียวและเคยส่งไปซ้อมรบในซีเรียและประจำการในสนามบินทหารของรัสเซียบ้างเป็นครั้งคราวไม่กี่วันก่อนเครื่องบินขับไล่รุ่นซู 57 เปิดตัวในระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกในงานไชน่าแอร์โชว์ 2024 ในเมืองจูไห่ของจีนทำให้โด่งดังปานดาราจากประสิทธิภาพสุดล้ำในการแสดงสาธิตการบินและจำลองสถานการณ์ในงานดังกล่าวทุกสายตาจับจ้องไปที่ทีมแสดงผาดโผนของรัสเซียและเป็นเครื่องบินรบที่มีกองทัพนานาประเทศและผู้ร่วมงานมุงดูมากที่สุดกว่าทุกรุ่นในงานวันสุดท้ายบริษัทโรสเทคของรัสเซียประกาศว่ามีลูกค้าต่างประเทศหลายชาติออกคำสั่งซื้อและลงนามสัญญาผลิตเครื่องบินขับไล่ล่องหนซู 57 ในปริมาณมากประเมินว่าเครื่องบินขับไล่รัสเซียรุ่นนี้มีราคาต่ำกว่าราว 61% ของรุ่น F-35 สหรัฐฉายาแพ้นกดั้งหักที่มีเงื่อนไขข้อจำกัดมากมายความเร็วแค่ 1.6 มัคตกโหม่งโลกและตกทะเลบ่อยครั้งทำให้ประเทศที่เคยใช้เครื่องบินรบตระกูลซูและมิกรุ่นเก่าที่ควรปลดประจำการให้ความสนใจมาเลเซียใช้เครื่องบินรบรุ่นซู 30 และไม่เคยบ่นเรื่องข้อจำกัดใดๆกลาโหมอินโดนีเซียแสดงความประสงค์ซื้ออาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหารจากรัสเซียยาว 5 ปีคือตั้งแต่ 2568 ถึง 2573 แต่ไม่ได้เปิดเผยประเภทอาวุธทั้งสองชาตินี้เพิ่งจัดซ้อมรบทางเรือด้วยกันจุดเด่นของเครื่องบินรบรัสเซียถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ใบอนุญาตประเทศผู้ซื้อตั้งโรงงานผลิตและประกอบเครื่องบินรบรุ่นที่ต้องการจนกว่าจะเพียงพอตามสัญญาตัวอย่างเช่นอินเดียผลิตรุ่นซู 30 อิหร่านผลิตรุ่นซู 35 ซึ่งจุดเด่นนี้เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆค่ายสหรัฐและยุโรปไม่กล้าใจนักเลงมอบให้นั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป